วันคอนเสิร์ตใหญ่ที่เรารอกันมาอะไรเงี้ยเจ็ดอยากบอกอะไรกับเพื่อน6 คนมึงมันมาแล้วอ่ะมันถึงเวลาแล้วที่เราใฝ่ฝันมาตลอดที่เราเคยคุยกันมึงจำวันนั้นได้ใช่ไหมมึงจำคืนนั้นที่เราอยู่ในห้องคนละมุมกัน7 คนแล้วเราบอกว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาอยู่บนเวทีด้วยกันเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเจษตื่นเต้นอ่ะคือพี่ไม่ได้ถ่าย Sunday Morning นานมากซึ่งอันนี้พี่เปลี่ยนชื่อรายการใหม่เป็น Good Night Sunday แล้วก็เลยปรับมูดคือก่อนหน้านี้รายการนี้มันเป็นรายการแบบฟิลเช้าทำกาแฟกินกันอะไรเงี้ยแต่พอซีซั่นนี้ก็เลยคิดว่าอยากชวนน้องๆทีป๊อปมานั่งคุยก็เลยอยากให้มันทำให้มันสดใสขึ้นและนี่ก็คือแขกประเดิมซีซั่นใหม่ของเราคนแรกน้องเจษแอตลาสค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างช่วงนี้อัปเดตหน่อยทำอะไรอยู่บ้างโอ้จริงๆค่อนข้างยุ่งน่าจะเป็นช่วงที่ยุ่งที่สุดตั้งแต่เข้ามาในวงการเลยครับงานแอตลาสก็มีเรื่อยๆเนาะแล้วก็ละครซึ่งละครเนี่ยเพิ่งปิดกล้องไปสดๆร้อนๆเลยก็คือหนักหน่วงละครเวทีที่กำลังจะใกล้แล้วก็คอนเสิร์ตแอตลาสก่อนจะเข้าเรื่องพี่ขอแสดงความยินดีด้วยก่อนกับบัตรคอนเสิร์ตที่หมดเกลี้ยงภายใน2 ชั่วโมงใช่ไหมดีใจด้วยเก่งมากรายการ Good Night Sunday เนี่ยพี่จะพาศิลปินทีป๊อปที่พี่เชิญมาคุยเรื่องความฝันเว้ยพี่อยากรู้ว่าเด็กๆเจ็ดเป็นเด็กประมาณไหนจริงจำได้ตั้งแต่แบบเด็กมากๆเลยก็จำได้จริงประมาณไหนผมค่อนข้างเป็นเด็กที่ซนเป็นเด็กที่แบบมี energy แล้วก็เราจะชอบอะไรแบบผาดโผนชอบเล่นชอบคุยแล้วเป็นเด็กแบบเลี้ยงง่ายครับเพราะฉะนั้นแบบว่าผู้ใหญ่มักชอบเพราะว่าจะกินอะไรก็กินให้ทำอะไรก็ทำคือทำหมดทุกอย่างก็จะเป็นเด็กที่ชอบกิจกรรมชอบแบบว่าเวลามีผมจำได้แบบคร่าวๆนะที่โรงเรียนสมัยแบบอนุบาลอย่างเงี้ยเขาจะมีงานโรงเรียนแล้วเราก็แฮปปี้มากที่จะขึ้นไปเต้นไปร้องไปเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นก็เหมือนฟีลแบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเต้นดีสุดทำไมครูไม่ให้เราอยู่หน้าอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กเลยเรารู้สึกว่าตอนนั้นเรามั่นใจมากเลยแล้วเราก็แบบขอเขาอยู่ข้างหน้าแล้วก็เต้นอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแม่ก็แบบขำอะไรอย่างเงี้ยถ้าช่วงนั้นเวลามีคนถามเจ๊อยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากเป็นอะไรถ้าความเป็นเด็กเนาะสมัยก่อนมันก็จะเป็นความตอบที่รู้สึกว่ากว้างๆมากๆอะไรเงี้ยตอนนั้นเจ๊ตอบผู้ใหญ่ไปว่าอะไรว่าอยากเป็นอะไรตอนนั้นคนอาจจะเคยถามเราผมคิดว่าน่าจะตอบไปแบบว่าเหมือนฟีลแบบทำธุรกิจอะไรประมาณนั้นเพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้มั่นใจอะไรขนาดนั้นแต่ว่าถามว่าในเชิงว่าการตอบคำว่าอยากเป็นนักธุรกิจหรือว่าประกอบธุรกิจอะไรเนี่ยลึกๆเราจะมีความแบบว่าเรารู้ว่าเราชอบในพาร์ทการเป็นการร้องเพลงการอะไรอย่างนี้การเป็นแบบศิลปินอยู่ในวงการแต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นผมอาจจะอยู่ในสังคมที่เขาไม่ค่อยอินกับเรื่องพวกนี้แล้วเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่เราก็ไม่กล้าที่จะแปลกแยกจากคนอื่นก็เลยแบบว่าตอบเป็นพวกนี้ไปแต่ว่าลึกๆก็รู้ว่าเราชอบทางนี้แต่ว่าเราที่แค่ไม่กล้าที่จะพูดออกมาให้แบบคนอื่นได้รับรู้เฉยๆผมชอบฟังเพลงมากตั้งแต่เด็กถ้าตอนเด็กๆเมื่อก่อนแม่จะมีคลิปเยอะมากซึ่งคลิปเกิน 70-80% เนี่ยผมร้องเพลงเป็นผมแบบสมมุติแม่นอนสมมุติตรงนี้คือเตียงนั่นคือทีวีสมมุติแม่นอนเนี่ยผมจะเดินเข้ามาเอารีโมทจับไมค์แล้วก็ทำเป็นเหมือนนี่คือเวทีของผมแล้วก็ร้องแล้วก็โชว์แม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้นแบบเราเอนจอยมากกับการแบบจะเอารีโมทมาจับเป็นไมค์แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็แบบดูจะชอบแบบดูละครดูรายการร้องเพลงดูอะไรอย่างเงี้ยชอบมากแบบเป็นอะไรที่สามารถแบบดูได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เรารู้ลึกๆว่าเราชอบสิ่งนี้ซึ่งที่บ้านว่ายังไงบ้างกับการที่เราชอบการแสดงหมายถึงว่าชอบแสดงออกชอบขอไปเต้นงานโรงเรียนขอไปทำการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้นะว่าเขาปิดกั้นหรือเปล่าแต่ว่า
เราอาจจะด้วยที่ว่าเราเทคสังคมหรืออะไรเราก็ไม่กล้าที่จะบอกใครเท่าไหร่แต่ผมเชื่อว่าเขารู้ผมแค่ไม่ได้พูดเฉยๆแล้วตอนนั้นเจ๊คิดว่าอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าความสุขของเจษมันเพิ่มขึ้นเวลาเราได้ทำการแสดงแบบตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไงกับการที่ไม่ว่าจะแสดงให้เพื่อนดูแสดงให้แม่ดูหรืออะไรตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างมันเหมือนแบบ butterfly มันแบบมันรู้สึกดีแล้วก็อย่างหนึ่งที่เรารู้เลยว่าเรา enjoy เพราะว่ามันจะผ่านไปเร็วมากเราทุกอย่างมันจะคือสมมติแบบว่าไปเต้นหรือไปซ้อมหรืออะไรก็แล้ว แต่แบบสมัยเด็กเลยนะมันจะเป็นแบบบ่าย2 ถึง 6 โมงเย็นคือเร็วมากคือเร็วทุกอย่างมันคือเร็วแล้วเราแบบเฮ้ยหมดเวลาแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะแบบเรารู้สึกว่าเราคงชอบมันแหละจังหวะไหนคือช่วงที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราชอบแล้วเราจะเดินไปทางนี้ที่ตัดสินใจที่จะเลือกเดินด้วยเหรออันนั้นก็คือไกลก็คือช่วงปี 3นะครับแล้วระหว่างนั้นเจษค้นหาตัวเองยังไงผมไม่ได้ค้นหาเพราะว่าคือต้องบอกว่าผมเนี่ยอยู่ในสังคมที่ไม่ค่อยเปิดรับในพวกแบบวงการบันเทิงเท่าไหร่ตอนสักประมาณประถมเนี่ยตอนนั้นเราแบบบ้าเคป๊อปมากแล้วเราแบบว่าดูแล้วเราก็แบบร้องแล้วเราก็มีเพื่อนฝรั่งที่มาล้อเราก็เสียเซลล์เราก็แบบเลิกฟังเคป๊อปไปเลยตอนนั้นนะเพราะว่าเราโดนล้อใช่เราก็เลยแบบว่าเลิกฟังคือด้วยความที่ตอนนั้นนะผมไม่ค่อยมีเพื่อนแล้วผมก็เป็นเด็กที่เรียนไม่เก่งแล้วก็แบบรูปลักษณ์ภายนอกคือจะเป็นแบบเด็กอ้วนเด็กแบบดำๆแบบไม่มีเพื่อนแบบอยู่ห้องโหลอ่ะแล้วห้องโหลคนมันน้อยคนมันน้อยอยู่แล้วก็ไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยพอการที่เราแบบโดนแบบว่าฟิลบูลลี่นิดนึงก็ยิ่งรู้สึกว่าไม่กล้าที่จะทำอะไรหรือว่าเอ็กซ์เพรสอะไรออกไปที่จะทำให้ยิ่งแบบดูเหมือนเราแปลกแยกจากคนอื่นใช่เข้าใจงั้นแปลว่าถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นน่ะK-POP ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เจษรู้สึกว่าชอบทางด้านนี้ด้วยป่ะใช่อันนี้ใช่เลยใช่เพราะว่าผมชอบมากแบบดูทั้งวันดูหลายวงมากๆชอบวงอะไรบ้างถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นจำได้ป่ะตอนนั้นชอบดงบังชิงกิดูป่ะไม่ผมจะเป็นเริ่ม 2PM 2PM ก็เก่าอยู่ 2PM โถพี่พูดเจนเก่าเลยโทษที Super Junior Girls Generation อะไรอย่างงี้วงผู้หญิงวงผู้ชายดูหมดใช่จริงๆหลายวงมากเลยครับแบบถ้าผมลิสต์เยอะมาก Big Bang ซึ่งมีโอกาสได้แบบช่วงนั้นที่ชอบดู K-POP มีโอกาสได้ลองแกะท่าได้ลองอะไรอย่างงี้ป่ะมีเคยลองแกะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราแกะเร็วด้วยนะเรารู้สึกว่าเหมือนว่าในใจแบบเฮ้ยกูมีพรสวรรค์เหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมประมาณนั้นแต่ว่าเราจะทำแบบแอบอ่ะเราจะไม่กล้าให้ใครเห็นเท่าไหร่แต่เราจะทำแบบแอบแล้วก็รู้สึกว่าแบบจริงๆก็ได้อยู่นะอะไรอย่างงี้แต่ว่าตอนนั้นก็เรารู้สึกว่ามันไกลเพราะว่าตอนนั้นอะที่ไทยก็ยังไม่ค่อยมีบอยแบนด์หรืออะไรขนาดนั้นแล้วก็ถามว่าจะไปถึงเบอร์เกาหลีมันก็ยากมันก็แบบผมเป็นคนที่ไม่ได้มีฝันไกลผมเป็นคนที่มองทุกอย่างแบบไม่ได้ไกลมากอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วอะไรที่ทำให้เจรู้สึกว่าเราจะเริ่มมาในเส้นทางนี้แล้วอ่ะก็จะเป็นด้วยความที่ตอนนั้นน่ะช่วงปี 3แล้วก็กำลังจะผมที่อังกฤษเนี่ยปีที่ 3คือจะจบปริญญาตรีแล้วผมก็ได้ทำการฝึกงานไปลองฝึกงานก็คือตอนนั้นเรียนอะไรที่อังกฤษวิศวะครับใช่แล้วก็กลับมาลองฝึกงานหลายอย่างมากผมมีทั้งเคยไปฝึกเป็นโรงงานของ Western Digital ที่ทำพวกแบบว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีไปแบงก์ไปสายการบินช่วงฝึกงานใช่ไหมก็คือได้อยากลองทำอะไรหลายๆอย่างใช่อยากรู้ว่าแบบเพราะตอนนั้นอะถ้าไม่ใช่ด้านศิลปินนะไม่ชอบอะไรเลยไม่ชอบอะไรเลยเรียนวิศวะนี่ยิ่งไม่ชอบยิ่งไม่ชอบงั้นพอแป๊บหนึ่งย้อนกลับไปดีว่าแล้วอะไรคือการที่ทำให้เราต้องเข้าไปเรียนวิศวะจริงๆตอนแรกแล้วไปอังกฤษด้วยใช่จริงคือผมจะมีความแบบว่าคือโรงเรียนผมเนี่ยประมาณเกิน 70% ไปอังกฤษผมก็เลยแบบฟีลตามเพื่อนแต่ว่าจะไปเรียนคณะไหนตอนแรกเนี่ยเราจะไปเศรษฐศาสตร์เพราะเรารู้สึกว่าเราก็ชอบนะแต่พอสอบแล้วเนี่ยคะแนนในพาร์ทของการไปวิศวะ
มันสูงกว่าการไปเศรษฐศาสตร์เรารู้สึกว่าเข้ามหาลัยอยากชิลก็เลยรู้สึกว่าถ้าทำวิศวะได้ดีก็ไปเรียนวิศวะแล้วก็เลยเรียนวิศวะซะเลยเพราะไม่อยากเหนื่อยเไม่เพราะอาจจะเป็นเพราะช่วงนั้นอะแม่นคณิตโอเคพี่เข้าใจได้หมายความว่าก็ในเมื่อถ้าเราทำอันนี้ได้ดีก็ลุยทางนี้ดีวะอย่างนี้ถูกไหมใช่คิดแค่นั้นเลยแล้วก็ด้วยความที่เราเลือกมาแล้วก็อยากให้แม่ภูมิใจได้แหละก็เลยอยากทำตรงนี้ให้มันดีต่อให้เราจะไม่ได้ชอบมันเท่าไหร่เงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องทำให้มันออกมาดีพอไปฝึกงานที่บอกว่ามันทุกถึงขั้นไหนมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นมันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอกครับมันแค่ว่าทุกอย่างมันก็เป็นไปตามรูทีนของเด็กฝึกงานทั่วไปแค่เราได้ทำในสิ่งที่เราไม่ชอบใช่มันตื่นมามันก็ไม่อยากตื่นแล้วพี่คือมันแบบมันไปแล้วเราก็ฟังเขาสอนกับสิ่งที่เราแบบไม่ได้เอนจอยแล้วเราก็นั่งคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยนี่ชีวิตเราหลังจากเนี้ยสมมุติถ้าเรียนจบอะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยจริงหรอคือแบบถามกับตัวเองเยอะมากเยอะมากหลายๆคืนนอนไม่หลับจนแบบมีอยู่คืนนึงที่เราแบบว่าหรือว่าเราต้องลองเส้นทางนี้วะเส้นทางที่เราใฝ่ฝันมาตลอดที่เรารู้สึกว่าเราจะเอนจอยที่สุดก็เลยตัดสินใจที่จะ DM ไปหาคนคนหนึ่งที่เขาอยู่ในวงการอะไรเงี้ยแล้วก็ลองถามเขาว่าเนี่ยแบบอยากลองนะแบบเป็นไปได้ไหมถ้าจะมาลองดูอะไรอย่างเงี้ยพอเจษชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองอะแล้วเจษก็ยิงเป้าไปทางนี้เลยเพื่อที่จะลองดูกับสิ่งที่ลองดูวะอะไรเงี้ยเพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ลองกับสิ่งที่ไม่ชอบมาตั้งหลายอย่างพอถึงเวลาที่จะรู้สึกว่าเอาวะก็ยิงเป้าเข้าไปเลยอะไรเงี้ยพี่ชอบวิธีนี้แค่รู้สึกว่าเป็นวิธีที่แข็งแกร่งดีคือเอาจริงๆอ่ะผมว่าไม่แข็งแกร่งผมมองว่ามันอ่อนแอมากๆแล้วจนมันต้องออกมาพี่ผมดิ่งมากนะช่วงที่ฝึกงานแข็งแกร่งไม่พอเจษจะไม่ทำแบบนี้นะถูกปะใช่ไหมแปลว่าเจษต้องแข็งอีกมุมนึงเจษก็ต้องแข็งแกร่งมากๆเหมือนกันถึงเลือกวิธีนี้อะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมันเป็นยังไงพอตัดสินใจคุยกับเขาไปแล้วปุ๊บก็คือได้เข้ามาเรียกว่าออดิชั่นในการแบบว่าเป็นศิลปินอะไรเงี้ยก็ได้เริ่มแบบไปเรียนร้องเพลงเรียนเต้นเพื่อที่จะมาออดิชั่นแล้วก็สุดท้ายก็ได้เข้ามาเป็นเด็กฝึกในค่ายหนึ่งตอนนั้นจำได้ไหมว่าตอนที่เราเริ่มเข้ามาออดิชั่นเนาะเริ่มเรียนร้องเพลงเริ่มเรียนเต้นอะไรเงี้ยเซกชันนั้นมันคือเซกชันแรกๆเลยเพราะเราไม่เคยเรียนเต้นเรียนร้องเพลงเลยใช่ปะไม่เคยเลยความสุขสิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้นกับเราเป็นไงบ้างโหมันแบบบัตเตอร์ฟลายมันกลับมาอีกครั้งจริงๆนะจริงๆแบบว่าพอได้แบบร้องเพลงอย่างเงี้ยโหแบบมันใช่เลยอ่ะก่อนหน้าเนี่ยคือจากที่ก่อนหน้านี้เราแอบร้องเพลงตอนนี้เราไม่ต้องแอบอ่ะจากก่อนหน้านี้เราแอบเต้นเราไม่ต้องแอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบทุกอย่างมันคือดีไปหมดเลยแล้วก็ขนาดแค่ผมยังไม่ได้ออดิชั่นอ่ะผมก็รู้สึกว่าใช่แล้วอะเอาอย่างเงี้ยแค่นี้เลยคือมันไม่ต้องแบบโอ้โหเรียนมหาลัยไปฝึกงานทำเวิร์กช็อปอะไรตั้งนานก็ไม่ชอบอันเนี้ยยังไม่ทันออดิชั่นเลยชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าได้ทำในสิ่งที่ชอบแล้วเว้ยใช่เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันใช่อ่ะมึงต้องเต็มที่นะไม่งั้นจะกลับไปเป็นแบบนั้นไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต้องแบบมันก็จะมีแรงดライブขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยจากเด็กวิศวะที่อังกฤษจะกลับมาทำสิ่งนี้คุยกับที่บ้านว่าไงบ้างแม่โอเคซัพพอร์ตก็แบบแต่อย่างน้อยก็เรียนให้จบนะลูกคือแบบจบหน่อยก็จบให้แม่หน่อยเพราะว่าตอนนั้นก็เรียนไป3ปีแล้วอ่ะคือแบบจะให้ออกมาเลยก็ไม่ใช่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็คืออยู่จนเรียนจบไปกับเพราะอยากทำมากซึ่งถ้าเอาเข้าจริงๆแล้วว่าคุณแม่น่ารักมากเลยนะที่ยอมให้เราไปกับอังกฤษไทยช่วงที่เราแบบเป็นเด็กฝึกใช่ช่วงที่ฝึกช่วงแรกเลยตอนนั้นน่ะเจษคิดภาพตัวเองไว้ว่าประมาณไหนสำหรับปลายทางของเรื่องเนี้ยเอาช่วงนั้นนะว่าคิดว่าเป็นยังไงถ้าพูดตรงๆนะก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มาเป็นศิลปินก็ฝึกไปแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดแต่เราอ่ะจะเป็นคนที่ตั้งใจมากๆอย่างเงี้ยก็พยายามแบบหมั่นซ้อมทุกวันอะไรหลายอย่างแล้วก็มีแค่นั้นเลยครับมีแค่ซ้อม make sure ว่าเราไปสอบแล้วเราแบบผิดให้น้อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยภาพของการเห็นตัวเองเป็นศิลปินมันเริ่มชัดขึ้นเมื่อไหร่ในช่วงที่ซ้อมอ่ะ
น่าจะเกิดขึ้นหลังจากที่หมดสัญญากับค่ายแล้วก็ออกมาอีกทีนึงมันคงมาเริ่มขึ้นตอนที่มาอยู่ XOXO เนี่ยแหละครับใช่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะมีโอกาสนะที่จะ งั้นแปลว่ามันต้องมีจุดแคลกดีของการหมดสัญญาที่เก่า ครับผ ถู ม กปะตอนนั้นเริ่มวิวปะกับความรู้สึก พอเรารู้สึกว่าท่านั้นมันไม่ใช่อ่ะยื้อต่อไปมันก็คงไม่ได้มีความสุขมันก็คงจะเหมือนกับรูทีนเก่าที่เราเคยเจอกับการเรียนมหาลัย แต่อย่างน้อยมันก็ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำ ใช่อย่าง ใช่ไหม อย่างน้อยอะถ้าพูดตรงๆนะ มีบุญคุณกับเรามากเพราะอย่างน้อยมันคือประตูบานแรกของเรา ที่ให้เราได้เข้ามาเหยียบแบบวงการบันเทิงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ พอจบจากที่นั่นแล้วตอนนั้นทำยังไงต่อ ก็คือตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่มันก็มีหมดสัญญากันมันก็มีหลายคนก็อันเนี้ยไอ้พวกไอ้ที่เหลือเนี่ยแหละก็มีการ คุยกันว่าตอนแรกก็จะฟีลแบบแยกย้ายอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะผ่านไปสักประมาณไม่กี่วันอะไรเงี้ยก็มีแบบว่าแบบทักมาคุยกันแบบแบบจะทำอะไรวะแบบมึงจะทำอะไรนี่นะทุกคนก็ก็ยังไม่รู้ก็คงแบบหาช่องทางที่ทำให้ตัวเองได้กลับเข้าไปสู่วงการอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คุยว่า แต่ก็ยังอยากเป็นบอยแบนด์อยู่นะยังแบบถ้าเลือกได้ก็อยากอยู่กับพวกมึงนี่แหละ ทุกคนก็มีความคิดเห็นที่ตรงกันว่ายังอยากทำอยู่ยังอยากอยู่ด้วยกัน ก็เลยจับมือกันมาเรามาลองกันดูไม่แบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องทำยังไงอะแต่ลองทำไปก่อนว่ามันจะต้องทำยังไงก็คือเข้าคลาสเรียนเต้นเข้าคลาสเรียนร้องเพลงแบบ7คนแบบ7คนทำแบบว่า presentation ของวงภาพลักษณ์ของวงไปถ่ายโปสเตอร์ถ่ายแบบ KV ซึ่งสิ่งเนี้ยทำกันเอง7 คน ทำกันเองด้วยเงินกันเองด้วยทั้งเรียนร้องเรียนเต้นถ่ายอะไรเงินใช้เงินตัวเองกันหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามมากครับช่วงนั้นคือเป็นแบบที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีใครขอเอาเราหรือเปล่ามันเป็นช่วงที่เอาไปเสนอค่ายมีค่ายเข้ามาติดต่อ ซึ่งหลาย ๆ ที่พวกนั้นอ่ะเขาไม่ได้อยากได้ทั้ง7 คนเขาจะบางทีก็ ชอบคนนี้คู่คนนั้นชอบพวกนี้ ใช่ ชอบอะไรอย่างนั้น อะไรประมาณนั้น ซึ่งพวกเราเนี่ยด้วยความที่เรามีแรงกล้าอยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าจะเกาะกลุ่มเป็น7 คนอ่ะถ้าใครไม่เอา7 คนเราก็ไม่เอาเพราะเรารู้สึกว่ามันเหมือนที่เราพยายามมามันจะสูญเปล่านิดนึงเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าประมาณ 2-3 เดือนก่อนหน้านั้นอ่ะอยู่ด้วยกันทุกวันเต้นด้วยกันทุกวันร้องเพลงด้วยกันทุกวันออกกำลังกายวิ่งอยู่ข้างหน้าสตูเต้นวิ่ง10 รอบขึ้นมาคาร์ดิโอใส่เวทปุ๊บเต้นอีก 2-3 ชั่วโมงคือมันอยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วถ้าเกิดจะให้เรามาแยกกันมันแบบมันทำใจไม่ได้แล้วมันทำใจยากอะไรอย่างเงี้ยใช่ เหนื่อยป้าเจษช่วงนั้น เหนื่อยแต่มีความสุขผมมีความสุขมากเลยผมรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ใช่ ตอนนั้นเด็กผู้ชายกลุ่มหนึ่ง7 คนวิ่งตามหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนอะแล้วตอนนั้นเจษคุยกับที่บ้านว่าอะไรว่าทำสิ่งนี้อยู่ เราก็บอกเขาไปตรงๆว่าเนี่ยช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงที่จบแล้วจบทั้งตรีและโทให้แม่แล้วก็บอกแม่ว่า โคตรเก่งเลยอะ ก็คือบอกแม่ว่าโอเคแม่ตามเรียนจบให้แม่แล้วตามเอาวุฒิมาให้แม่วุฒิที่ดีด้วยนะผมได้เกียรตินิยมด้วยนะแล้วก็แบบให้แม่แล้วตอนเนี้ยแต่อาจจะยังหารายได้ไม่ได้หรอกแต่ว่าตามขอทำสิ่งนี้ได้ไหมตามขอแบบว่าตามไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตามจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าแต่ว่าขอพยายามพิสูจน์ตัวเองหน่อยซึ่งแม่ก็โอเคซัพพอร์ตให้เวลาเราแบบเราจะแบบไปซ้อมไปอะไรก็คอยซัพพอร์ตตลอดทุกอย่างเราก็โอเคแบบที่บ้านเราโอเคไม่มีใครกดดันอะไรเรามีแต่เราเนี่ยที่จะต้องกดดันตัวเองให้แบบมันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ช่วงที่คิดว่าเหนื่อยที่สุดของการทำสิ่งนี้มันคืออะไรอะเจษ ผมว่าเหนื่อยสุดน่าจะเป็นเวลาที่ค่ายเข้ามาแล้วไม่อยากได้7 คนสำหรับผมนะมันคือความเหนื่อยใจนะบางทีเราก็ไม่อยากจะไปยื้อเพื่อนนะพี่นึกออกปะคือแบบสมมติบางทีแบบที่ดีๆมากๆเลยที่แบบมึงอันนี้คือโอกาสที่แบบมึงจะได้ไปแบบเรียกว่านั่งแบบ
ขึ้นทางด่วนไปสู่ความสำเร็จ ก็คือพูดให้คนดูเห็นภาพมันคือว่า สมมุติว่ามีเพื่อนสัก2 คนที่ค่ายใหญ่มากเลือกเขาเราพร้อมจะปล่อยให้เพื่อนไปทำสิ่งนั้นถูกไหมใช่แล้วแบบบางทีแบบเราก็ไม่อยากให้เพื่อนแบบมองว่าแบบกูมาล้างมึงไว้ใช่แบบว่าไม่อยากให้เพื่อนแบบเดี๋ยวกูไม่ไปเดี๋ยวกูอยู่กับมึงแบบเราก็มันมีความรู้สึกดีนะพี่แต่ at the same time คือแบบเรากำลังแบบทำให้เพื่อนไม่ได้ไปที่มันดีมากๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือมันก็จะมีความหนักใจตรงนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วคุยกันยังไงก็คุยคือช่วงนั้นคุยเยอะมากก็คือเนี่ยนั่งโต๊ะคุยกัน7 คนแบบคุยกันจริงๆแบบทุกคนก็พูดว่าโอเคยกตัวอย่างเลยกันอย่างแทดอย่างเงี้ยแทดเอาจริงๆถ้าแทดอยากไปหรือแทดโอเคอะไรเงี้ยแทดไปได้เลยนะแทดแบบไม่ต้องห่วงความรู้สึกพี่ๆแทดแบบแทดสามารถที่จะไปได้เลยพวกพี่โอเคพวกพี่ยินดีมากๆเพราะว่ามันคืออนาคตที่ดีของแทดอะไรเงี้ยแต่ก็แบบแทนก็ร้องร้องตอนนั้นน้องยังเด็กเลยน่าจะ14-15อะไรช่วงนี้ประมาณนั้นเด็กว่าแบบไม่เอาพี่ไม่เอาผมแบบผมเลือกแล้วผมจะอยู่กับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็ผ่านมาน้ำตาอะไรก็นั่นแหละครับก็คือปฏิเสธทุกอย่างจนกว่าเราจะได้อยู่ด้วยกัน7 คนเป็นเรื่องดีมากที่กลุ่มนี้ไม่ทิ้งความฝันของตัวเองเนาะมันเคยท้อไหมช่วงนั้นผมไม่แน่ใจคนอื่นแต่สำหรับผมเอาแค่ตัวเองเอาแค่ตัวเองสำหรับผมไม่ผมรู้สึกว่าถ้าผมทนเรียนวิศวะมาได้4 ปีอันนี้เรามาเพิ่งปีเดียวเพิ่งปีเดียวไม่กี่ปีเราแบบทำไมจะไปต่ออีกไม่ได้ทั้งที่เราชอบเรารักสิ่งนี้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมเลยไม่มีความท้อเลยครับผมรู้สึกว่ามันโอเคเราแฮปปี้เราวิลลิ่งที่จะทำมันต่อไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเราได้ทำสิ่งนี้ตอนนั้นภาพมันเป็นประมาณไหนเจตที่พอเข้ามาอยู่ใน XOXO แล้วภาพของศิลปินเรามาเริ่มชัดขึ้นจริงๆแค่ได้เข้ามาอยู่ในค่ายมี7 คนตอนนั้นก็รู้สึกว่าพิเศษแล้วเรารู้สึกว่าได้สมมติเราข้ามมาถึงเซ็นสัญญาเสร็จแล้วเลยกันเขามาอยู่ในค่ายเนี่ยเราแบบเฮ้ยจริงเหรอวะเข้าไปซ้อมในค่ายเรามีสังกัดจริงๆที่เป็นเรา7 คนที่เขาจะเรา7 คนไปเดบิวต์เป็นบอยแบนด์แบบไม่อยากจะเชื่อเข้าไปซ้อมเต้นที่ตอนนั้นเข้าไปซ้อมเต้นที่ Workpoint ก็แบบเฮ้ยโหมันดูแบบมันเริ่มดูเป็นจิตจาลักษณะแล้วมันเริ่มดูใช่แหละแล้วก็เริ่มมีแบบเดโมเพลงเริ่มมีแบบไปทำเพลงอะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกใกล้แล้วมันใกล้ที่จะได้เดบิวต์แหละจนสุดท้ายก็คือได้เดบิวต์เพลง Mayday Mayday ด้วยความที่วันนั้นเนี่ยสมมติวันที่เดบิวต์ใช่ไหมพี่พวกเราถือว่าเป็นศิลปินเบอร์2ต่อจากโฟอีฟเขาให้โฟอีฟมาเล่นเปิดก็จะมีจำนวนผู้คนอยู่แล้วคนมันก็เยอะระดับหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เคยเต้นหรือโชว์ต่อหน้าคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วก็พอทำออกมาแล้วก็เห็นฟีดแบ็กตามแบบแอป X อะไรอย่างเงี้ยเราก็เฮ้ยก็มีคนที่ชอบเรานะแบบวันนั้นจำได้มีแฟนคลับเอาดอกไม้มาให้1 ช่อคือเราแบบเฮ้ยแบบมันพิเศษมากๆแบบมีอยู่จริงเว้ยไม่อยากจะเชื่อคือแบบใช่หรอแบบอะไรเงี้ยมันนั่นแหละคือแบบพิเศษมากวันนั้นวันเดบิวต์ใช่คือสิ่งที่พี่จะถามมันอาจจะเหมือนเป็นการสะกิดแผลแต่พี่แค่อยากรู้ความรู้สึกเฉยๆว่าจากเด็กที่ไม่มั่นใจหมายถึงว่าเด็กที่โดนเพื่อนแบบล้อเรื่องเนี้ยอะไรเงี้ยกับวันที่ก้าวขึ้นสเตจครั้งแรกอะไรคือสิ่งที่ทำให้เจตรู้สึกว่าก้าวข้ามความรู้สึกเก่าๆนั้นออกมาได้สำหรับผมความก้าวข้ามความรู้สึกนั้นมันออกมาตั้งแต่ตอนที่ผมเลือกที่จะมาเส้นทางนี้แหละผมรู้สึกว่ามันต้องไม่เข้ามาอินเตอร์เฟียร์ความรู้สึกผมละแบบความคิดพวกนั้นความรู้สึกเหล่านั้นหายไปตั้งแต่ก้าวเข้ามาที่จะมาออดิชั่นมาอะไรต่างๆแล้วใช่แล้วก็การที่เราได้เดบิวต์เราก็รู้สึกว่าเราก็พิสูจแล้วว่าเราทำได้เราไม่ใช่แบบคนที่จะแบบมาชอบและติ่งแล้วก็เพ้อฝันไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยจนวันที่ได้เดบิวต์เนาะเริ่ม
ตอนนั้นถ้าให้เจษพูดถึงความสุขสุดๆของการได้ขึ้นเดบิวต์วันนั้นเป็นไงบ้างมันผ่านไปเร็วมากเลยพี่มันตื่นเต้นแบบหัวใจจะออกละคือแบบว่าพอเริ่มเข้าไปปุ๊บ at last ความรู้สึกตัวทีเมเดตึ้งจบเลยเฮ้ยจบแล้ว คือแบบมันเร็วมากแล้วคือมันตื่นเต้นมากเลยพี่แล้วก็แบบทุกอย่างมันแบบมันเร็วมากแล้วเราก็บางทีเรารู้สึกว่าเราแคปเจอร์โมเมนต์ไม่ทันด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบบรรยากาศที่มีผู้คนมารออะไรอย่างงี้ก็ฟูลฟิลเรามากๆจบจากวันนั้นเจ๊จำได้ไหมว่าความรู้สึกกับเพื่อนๆเป็นไงบ้างเรารู้สึกว่าเฮ้ยหรอเป็นศิลปินแล้วหรอ จำได้ว่าหลังจากวันที่เดบิวต์อะไปถ่ายที่บ็อกสเตจต่อแล้วก็ได้เริ่มทำงานอีเวนต์ก็เริ่มแบบค่อยๆซึมซับบรรยากาศความเป็นศิลปินอะไรอย่างเงี้ยก็ความรู้สึกดีมันก็มีอยู่แหละแต่มันก็ค่อยๆทบด้วยการแบบทำงานการทำเพลงเพิ่มปล่อยซิงเกิลเพิ่มอะไรเงี้ยก็ค่อยๆทบมาเรื่อยๆสำหรับถ้ามาถึงช่วงเนี้ยช่วงที่เริ่มเดบิวต์แล้วมีซิงเกิลมีเริ่มเห็นแฟนคลับเป็นตัวเป็นตนแล้วเฮ้ยมีอยู่จริงต่างๆเหล่านี้อะไรเงี้ยตอนนั้นในมุมศิลปินของเจดอะฝันอะไรต่อกับการเป็นศิลปินคอนเสิร์ตพูดตรงว่าคอนเสิร์ตฝันก่อนเดบิวต์อีกเข้าใจเพราะเราฝันจะเป็นศิลปินใช่ไหมล่ะใช่คือแท็ดก็เคยคุยกับผมว่าพี่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราได้อยู่บนเวทีหันหลังกลับมาเจออีก6 คนแม่งจะแมจิคอลมากๆอ่ะมันจะสุดยอดมากๆต้องเป็น6 คนนี้นะหันหลังกลับมาแล้วเจอ6 คนเนี่ยมันจะแมจิคอลมากโหแบบจะร้องไห้ตอนนั้นอะแค่นึกภาพอะผมแบบมึงกูโคตรอยากให้ถึงวันนั้นแบบโคตรหวังให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมากๆแล้วก็เนี่ยคุยกับแท็ดบ่อยมากเรื่องนี้แบบเราจำได้วันนั้นที่เราคุยแล้วเราก็บริงเรื่องนี้มาพูดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ซึ่งนั้นก็น่าจะเป็นความฝันที่ตอนนั้นเราเอาตรงๆนะผมไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นผมไม่คิดเลยไม่มีความคิดแม้แต่นิดเดียวว่าจะเกิดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันคือความฝันที่ไกลมากซึ่งระหว่างทางกว่าจะไปถึงคอนเสิร์ตสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือแฟนมีตใช่ครับครั้งแรกของ Atlas แฟนมีตก็มันก็เป็นความรู้สึกที่มันยิ่งใหญ่นะผมรู้สึกว่าตอนนั้นคือผู้คนเขาเหมือนแบบเขามาดูเราด้วยความรักแล้วก็ความที่อยากจะมาดูจริงๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันฟูลฟิลเพิ่มไฟให้เราได้แบบโอเคสเต็ปต่อไปมันต้องเป็นคอนเสิร์ตนะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นอะไรอย่างนั้นเพราะว่าที่แฟนมีตมันก็มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นใช่ปะคือวันนั้นพี่คุยกับจูเนียร์ก็เล่าเรื่องว่าแบบอยู่ๆจอก็ขึ้นเทคขึ้นมาตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างสำหรับมุมเจ็ดโอ้โหมันคือผมจะเป็นคนที่ร้องไห้ง่ายมากเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเกินฝันผมแล้วเกือบทุกอย่างเลยมันคือเกินฝันมากๆเรามักพูดตลอดว่านี่มันเกิดขึ้นจริงเหรอวะคือแบบพูดอย่างนี้ตลอดเลยเพราะว่าด้วยความผมอายุค่อนข้างเยอะใช่ไหมผมใช้ชีวิตมาตลอดโดยความที่คิดว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นกับเราแล้วพอวันหนึ่งมันเกิดขึ้นมันเลยเหมือนแบบปลาช็อกน้ำอะพี่ที่แบบฮะแบบจริงหรออะไรอย่างเงี้ยเยอะมากเลยความรู้สึกว่าเช่นเดียวกันตอนที่แบบเห็นเท็กซี่มันขึ้นมาแล้วเราก็แบบงงก็เพื่อนๆแบบจัดการกูขอร้องไห้ก่อนคุยเอาอยู่กับสเตจไปอะไรอย่างเงี้ยใช่กลับบ้านไปตอนนั้นความฝันเราเริ่มชัดเจนยังเริ่มชัดแต่ยังได้อีกยังสามารถชัดได้อีกรู้สึกว่าโอเคเป็นความชัดที่เรารู้สึกว่าเห็นมันอยู่ปลายทางถูกไหมเห็นแล้วเราเห็นแล้วตอนนี้ Atlas เข้าปีที่3ถูกไหม2 ปีเข้าปีที่3เป็นระยะเวลาที่สั้นมากนะกับการที่ศิลปินกลุ่มหนึ่งที่สู้มาด้วยตัวเองแล้วแบบกำลังจะมีคอนเสิร์ตเด็ก7 คนที่สู้กันมาแบบปีนึงกับ2 ปีแล้วก็เข้ามาเป็นศิลปินแล้วการจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่มันน่าจะเป็นการเติมฟิลเติมไฟให้กับตัวเองมากๆอะไรเงี้ยถ้าพี่ให้เจษพู
พูดอะไรกับเพื่อนๆอีก6คนกับการที่มันกำลังจะมาถึงวันนั้นน่ะวันคอนเสิร์ตใหญ่ที่เรารอกันมาอะไรเงี้ยเจ็ดอยากบอกอะไรกับเพื่อน6คนมึงมันมาแล้วอ่ะมันถึงเวลาแล้วที่เราใฝ่ฝันมาตลอดที่เราเคยคุยกันมึงจำวันนั้นได้ใช่ไหมมึงจำคืนนั้นที่เราอยู่ในห้องคนละมุมกัน7 คนแล้วเราบอกว่าวันหนึ่งเราจะต้องมาอยู่บนเวทีด้วยกันเลยไม่เอาเจ็ดไม่เอาครับใช่ก็คืออยากให้สนุกเว้ยพวกมึงไปสนุกด้วยกันเถอะแล้ววันนั้นเราปลดปล่อยความเป็นดาราออกมาให้มากที่สุดให้ทุกคนได้มีความสุขให้ทุกคนได้รู้ว่าแอดลาสคืออะไรจริงๆทีนี้ถ้ากับ6คนเจษอยากพูดเรื่องเหล่านี้เนาะแล้วถ้าพี่ให้เจษพูดกับตัวเองวันนี้ล่ะว่าพูดในฐานะของบุคคลที่ไม่ถ้าวันนี้คอนเซปต์รายการของพี่คือคุยเรื่องความฝันนะแล้วพี่คุยกับเจษมาตั้งแต่ความฝันที่อยากเป็นศิลปินจนถึงตอนนี้เจษไม่ทิ้งมันเลยอ่ะเจษอยากจะบอกอะไรกับตัวเองที่ไม่ทิ้งความฝันของการเป็นศิลปินทำต่อไปผมอยากจะบอกว่าทำต่อไปเพราะว่าผมมีความสุขมากๆที่ได้มาทำสิ่งนี้แล้วผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นแฟนๆเขาเขียนมาว่าคำพูดหรือว่าความเป็นเราบางอย่างมันทำให้เขามีความสุขมัน made my day มันวันนั้นเขาเศร้าอยู่เขาเจอเราเขาหายเศร้าแม่งโคตรแบบผม appreciate มากๆแล้วมันเป็นความสุขที่ดีมากผมเลยรู้สึกว่าถ้าอยากบอกตัวเองคือทำต่อไปเติมความสุขให้คนอื่นเติมรอยยิ้มให้คนอื่นไปเรื่อยๆทุกวันอยากทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนตายโอเคแล้วก็อย่าลืมหันมาเติมความสุขกับรอยยิ้มให้ตัวเองด้วยพี่ว่าเจษก็จะมีความสุขแหละถ้าได้เห็นแฟนคลับมีความสุขกับสิ่งที่เจษทำให้เนาะโอเคทีนี้คอนเสิร์ตคิดว่าแฟนๆน่าจะได้เจออะไรบ้างช่วงนี้ซ้อมอยู่ครับผมจะได้เจอ Atlas แบบเต็มระบบคือต้องพูดก่อนว่า Atlas เนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อในการแบบปรับเปลี่ยนโชว์ทำโชว์ใหม่ให้คือ Atlas เนี่ยทำโชว์ใหม่บ่อยมากให้คนดูจับทางไม่ได้อะใช่คือแบบว่าเราจะไม่เป็นแบบเอาโชว์เดิมไปเล่นเท่าไหร่คือถ้าเกิดแบบมีงานพิเศษหรือว่ามีอะไรคือแบบปรับเปลี่ยนจะเล็กจะน้อยก็เปลี่ยนแม่งเปลี่ยนหมดกูจำออริจินอลไม่ได้แล้วอะไรอย่างงี้คืออันเนี้ยก็จะเป็นการเปลี่ยนที่เป็นออริจินอลแล้วก็แอดออนหลายๆอย่างเข้าไปให้มันมีเอลิเมนต์ที่มันตอบโจทย์กับเวทีที่มันกว้างแล้วก็คนดูที่เขาเสียเงินค่อนข้างเยอะมากๆเพื่อมาดูเราเขาต้องได้เห็นความพิเศษตรงนี้สุดท้ายแล้วเจษพูดอะไรถึงแฟนคลับหน่อยดีกว่าที่อยู่ร่วมกับความฝันของเรามาจนถึงตอนนี้ก็อยากขอบคุณครับที่คอยซัพพอร์ตเรามาทุกเรื่องซัพพอร์ตให้กำลังใจเราทุกวันขอบคุณมากๆที่รักพวกเรารักผมรัก Atlas แล้วก็เนี่ยแหละการที่เราจะตอบแทนเขาอ่ะคือทำผลงานสร้างความสุขให้ทุกคนคืนกลับไปอะไรเงี้ยแบบเราไม่ได้ให้ความสุขพวกคุณอย่างเดียวพวกคุณให้ความสุขกับพวกเราอ่ะมากกว่าด้วยซ้ำสำหรับผมโอเคก็ขอให้คอนเสิร์ตผ่านไปด้วยดีขอให้คนดูได้อิ่มเอมกับคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วก็ขอให้ Atlas แล้วก็เจษเองเก็บเกี่ยวความสุขครั้งนี้กลับไปให้ได้เต็มที่มากที่สุดเพื่อที่จะไปเติมไฟกับฝันครั้งใหม่เนาะมันน่าจะมีฝันอะไรที่ใหญ่กว่านี้แหละไปเรื่อยๆในเส้นทางของศิลปินเนาะแล้วก็พี่จะไปดูเดี๋ยวจะไปเชียร์ด้วยเดี๋ยวเจอกันที่คอนเสิร์ตวันนี้ขอบคุณที่มาพูดคุยกันได้มุมมองอะไรดีๆเยอะมากๆขอให้คืนวันอาทิตย์เป็นคืนที่หลับฝันดีของเจษแล้วก็ขอให้เช้าวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่สดใสว้าขอบคุณนะคะที่มาเจอกันขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอเค